ตกเพื่อนๆฝนตกหยุดแล้วล่ะปล่อยๆตอนเนี้ยแม่นี่ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่ากลางร่มอยู่นะผมไม่เป็นไรเดินขึ้นสะพานลอยให้เบิ่งบรรยากาศฝนตกเพื่อนๆฝนตกรถนี่ติดมากเพื่อนๆรถจะติดมากขึ้นสะพานลอยแล้วกลับบ้านเห็นไหมรถติดแห้งแห้งรถติดไม่มีเลยออกมาถึงตรงนี้ก็หยุดแป๊บนึงรู้สึกว่าฝนมันจะแรงมากไปจะไต่สะพานลอยหน่อยขี่รถไฟฟ้าเวียงพาน่ะแม่นี่ยืนอยู่ไต่ทางนี้ก็มีทุกคนดูลมดิลมอยู่ข้างบนนี่สุดยอดเลยนะตรงนี้มันเป็นมัวทุกคนมัวนิดนึงไม่นิดแล้วนะโอ้ดูตาลายไหมเพื่อนๆอยากให้ดูบรรยากาศสวยๆอ่ะตรงนี้ก็ได้นะแม่เห็นไหมไม่ได้มันเป็นที่กล้องเราไหมอ่ะเดี๋ยวกันนะทุกคนมัวฝั่งนี้มัวเราก็มาฝั่งนี้ได้นะทุกคนนะไม่ได้เป็นที่กล้องนะเป็นที่ไฟก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะเพื่อนๆนะฝนตกพี่น้องแม่นี่ก็อยากเดินอยู่แต่ว่าอยากถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งชีวิตคนกรุงเทพหลายๆคนก็รู้จักเราล่ะแต่แม่นี่ก็อยากเอาบรรยากาศตอนเนี้ยให้เพื่อนๆดูบรรยากาศมันสุดยอดนะเพื่อนๆนะไม่กล้าเดินเลยนะเนี่ยเป็นกำลังใจด้วยนะเพื่อนๆนะนี่ดูเลยเพื่อนๆโอ้ยมันทุลักทุเลเพื่อนทุลักทุเลโอ้ยโทษทีอ่ะทุลักทุเลเพื่อนๆเช็ดอยู่นะกล้องมันมัวมันไม่ชัดก็ขออภัยถ้าอภัยมานี่สินสมุดแล้วจ้ะเด้อเพราะว่ามือบ่ค่อยวางไปหลายอย่างเกินจักยังเป็นยังส่งยากค่ะพี่น้องเลยมาตึงนั่งนี่เดินลงมาแล้วนี่เดินลงมาตรงนี้มันก็ยังชัดอยู่นะเพื่อนๆนะทำไมฝนตกแบบนี้ทำไมฝนตกแบบนี้ต้องเบาๆช้าๆค่อยๆเดินทุกคนเพราะว่าถ้าเดินไหวแล้วค่ะเดี๋ยวลื่นทุกคนแม่นีเดินลื่นอ่ะทุกคนแม่นีล้มอ่ะเชื่อไหมว่าเคล็ดมากเลยในตอนนั้นเคล็ดมากเลยแบบไม่อยากเดินไม่อยากแบบเพราะว่าเป็นการกลัวขึ้นไปเลยทุกคนแม่นี่ยานแบบล้มอีกอ่ะเพราะว่าถ้าล้มอีกเนี่ยแม่นี่ก็จะคนนี้อายุล้มมันก็ดีเลยทุกคนมันก็จะไม่ฟื้นดูลมเด็ดแม่นี่ก็พยายามย่องเบาวันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทุกคนหัวขมำเลยใช่ไหมนี่พวกมันคือวิญญาณแห้งพี่น้อง เ
เป็นกำลังใจให้แม่นี่เลยจ้าเด้อมาทายให้เบิ่งบรรยากาศตอนเลิกงานเนาะจ้าเนาะฝากเป็นกำลังใจในเด้อจ้าบ๊าย